โอเวอร์เต็มแก๊งมาเท่าไหร่วะ 22 22มันเริ่มไป16 22แม่งหนี16ไว้สัตว์สงสัยว่า16กำลังจะลุม22ว่ะ ใช่เหรอ ไปบาง มันอยู่ตู้ เอาเลย อันนู้นดิเพื่อนมีใคร นี่บิลลี่ฉี่นะแป๊ รีเมอร์ เออ เต็มเบาะแล้วมั้ง บางต้องมาเปิดฝั่งคนขับไว้เพื่อน ผมว่าจังหวะเนี้ยพี่บิลลี่น่าจะ ไป รีบ ตู้ไปตู้ไปตู้ไป พี่ ตู้ รอ ไป ไปรอ ตู้ ไปเรื่อย เพ ดิ ราะว่าพี่บิลลี่ได้ยินเสียง พี่เฉินมันขับไปแล้วอ่ะ ยาวด้วยก๊อกใหญ่ด้วยตัวนี้สักทีมือพี่ได้ยิน แบ็คไม่มีโทรศัพท์ไม่เอาโดนปล้นหมด เรา พูด มา ดีๆ แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไปไป ตู้ ไป ตู้ ไป ตู้ ไปตู้ ตู้ จะตีหลบดิ ดีๆก็ได้มั้ง แจ้งทำอะไรอ่ะอ้าว ไอ้เหี้ยผมถ้ารถเราแรงทันกันหมดพี่ขับสุดไปเลย เดี๋ยวชนกันอ่ะ ไปเลย เจอหน้าตู้นะ ที่ที่พี่ยังไม่กระเด็นเลย ไม่รอดพี่นี่ก็บัฟเป็นอย่างดีอเมรอนและ NTR รออะไรอะใส่กันเละ ใส่กันเละเลยอ่ะ กดฟ้าวนดูเลยแล้ว กดแล้ว เฮ้ยนั่นเปล่าวะ มันเอาเลยนะมันเอาเลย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  โอ้โหหนึ่งตึ๊บสองตึ๊บพี่บอส นี่ตัวเรา ลงกันเฮ้ยเฮ้ยไม่ดูเลยโอ้ พี่พวก สลบไปหนึ่งแล้วสลบไปหนึ่ง ล้ม ล้มมันล้ม กระจอกพวกมึงกระจอก ทำอะไร เวอร์เอาไปเวอร์ ทำอะไร น้องอย่าเบื่อน้องกูเองไอ้แค่น่ะกูเองหลบเลยหลบเลย มีคนปั๊มโอ้น้องโอ้ยโดนยิงครับ เพื่อนปั๊มเพื่อนล้ม หัวไม่เหี้ย เอาไปล้ม ไอเสี่ยว ตีไป ไอเสี่ยว ตีไป มันอุ้มเพื่อนเราไปเฮ้ยรีบอุ้มเพื่อนมันไปก่อนเร็ว เพื่อนมันไปเลย
ไอ้เปรมเดี๋ยวกูไปบ้านก่อน อะไรนะ เดี๋ยวกูไปบ้านก่อน กูสลับปืนเดี๋ยวมึงส่งกูแล้วมึงไปเลยนะ โอเคไหม ได้แลนด์ม่วงกับนี่แลนด์ม่วงกับข้างล่าง อะไรมอได้นะ ไปเรือ ใกล้ มึงจะไปส่งกูปะหรือไง หรือว่า ไม่ส่งมือ ไม่มีกล่องแดงมีกล่องแดงให้กูว่าอีกกล่องหนึ่งขอใน417ไม่มีเพื่อนไม่มีรีบไปก่อน ไป เบิกได้ใช่ป่ะเรือตรงนี้ ได้ดีนะมันมีท่าเรือให้เบิกมีท่าเรือให้เบิกใช่เหรอวะ ต้องเบิกได้ดิฟังศพที่เพื่อนได้ปะ อ๋อ นี่มันพาวเรือไม่ได้เพื่อนไม่ได้ ฝั่งนู้นไงฝั่งเดิมฝั่งนู้นตรงไหนวะ ถือไม่ได้วะไม่ได้งั้นไปข้างล่างเลยเพื่อน ข้างล่างเดี๋ยว ไปไหนอ่ะ ตรงนั้นเบิกได้เหรอ เบิกได้ดิ โอเค ถ้าเรือไปเกาะในเนี้ย เออเหมือนท่าเรือแบบเบิกได้เหมือนไอ้ที่อ่ะ ถ้าเบิกข้างล่างปะ
เนี่ยเบอร์ข้างเนี่ยข้างหน้าดู แล้วมึงจะไปกูไหมหรือว่ายังไงเอ้ยมึงขับรถไปก็ได้เพื่อน ไปกับมึงก็ได้ ไม่ไอคันเดียวมันช้า ถ้างั้นแยกกันไปเดี๋ยวกูขับรถเอา เอ้ยเอาลงมาให้หน่อยเอาส่งลงมาให้หน่อยเอาส่งมาให้หน่อยเปรม โยนยังไงอะ รอกูเองหลบไปแล้วเพื่อนเจอกันพวก เอ นี้ อเจอกันเว้ยแกนี่ดวงดีนะเนี่ยนี่ฉลาดถือว่าฉลาดตรงนี้มีที่เบิกเรือเหรอวะแล้วสลับที่นั่งวะเดี๋ยวว่าเขาฉลาดอยู่น้องขับฮอเก่งนะแต่น้องพิวไม่พอว่ะน้องนี่ขับมันหัววะ
น่าจะขับบนหัวแล้วหย่อนแน่เลยผมว่าเอ้ามันล่อให้ผมโฟกัสมันแล้วเรือขับมาวะน่าสนใจวันนี้เอามาแล้วเว้ยเฮ้ย ไม่โดนหรอวะเฮ้ยเต็มๆไปนุ้ยไม่โดนหรอเฮ้ยโดนปะวะเหมือนโดนนะใช่ปะคนดูอยากอยู่เก่งอยู่ไอ้หนูเก่งอยู่Stay with me มาโยดากาโดโดวาตาดากิไม่เข้าหรอกมันไม่โดนหรือเหี้ยอะไรวะอยากรู้วะเนี่ยเต็มขาเลยนะเว้ยอ้าวมุกดูก็รู้